เอาละครับใครที่ปลูกพืชปลูกผักแล้วกำลังเจอปัญหานี้อยู่บ้างต้นพริกต้นมะเขือเทศออกดอกมาเต็มต้นเลยนะสวยมากๆแต่พอฝนตกใส่ไม่กี่วันเท่านั้นแหละร่วงกราวเต็มพื้นเลยใครกำลังเซ็งกับอาการแบบนี้บ้างครับไม่ว่าจะเป็นต้นมะนาวต้นพริกออกดอกมาอย่างสวยเลยแล้วก็ร่วงหมดลองนึกภาพตามสิครับดอกร่วงเกลื่อนเต็มกระถางเห็นแล้วมันน่าเสียดายจริงๆนี่แหละครับความรู้สึกนี้เลย บำรุงมาอย่างดี ประคบประหงมมาตลอด พอถึงจังหวะสำคัญ กลับมาตายน้ำตื้นซะงั้น คือเห็นดอกไม้ที่ร่วงหล่นแล้วใจมันหายเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ดอกไม้ที่ร่วงไปนะ แต่มันคือผลผลิตของเราที่หายวับไปด้วย โอเคครับ โอเค พักเรื่องเศร้าไว้ก่อน แล้วเรามาดูสาเหตุที่แท้จริงกันดีกว่า ว่าทำไมดอกไม้ที่เราดูแลอย่างดี ถึงได้พากันร่วงแบบนี้ เรื่องนี้มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่นะครับปัญหาหลักเลยนะครับก็คืออาการที่เรียกว่าขั้วเปราะนั่นเองครับพูดง่ายๆก็คือก้านดอกมันไม่แข็งแรงพอที่จะยึดดอกหรือว่าผลอ่อนเอาไว้ได้ยิ่งพอเจอฝนตกลมแรงๆหน่อยนะเรียบร้อยเลยแล้วตัวการสำคัญของอาการนี้ก็คือการขาดธาตุอาหารที่ชื่อว่าแคลเซียมครับประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เลยครับ แคลเซียมเนี่ยไม่ใช่แค่ปุ๋ยเสริมธรรมดานะแต่มันคือโครงสร้างหลักของพืชเลยก็ว่าได้เหมือนเป็นกระดูกให้พืชเลยล่ะครับช่วยให้ผนังเซลล์แข็งแรงช่วยป้องกันโรคก้นผลเน่าที่เจอกันบ่อยๆในมะเขือเทศกับพริกแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันช่วยให้ก้านดอกก้านผลเหนียวขึ้นยึดเกาะได้ดีขึ้นผลผลิตที่ได้ก็เลยจะมีคุณภาพดีแถมยังเก็บไว้ได้นานขึ้นด้วยครับเอาล่ะครับทีนี้ก็มาถึงเคล็ดลับของเรากันแล้ว ความลับที่จะเปลี่ยนเปลือกไข่ธรรมดาที่เราจะทิ้งเนี่ยให้กลายเป็นแคลเซียมฉุกเฉินที่พืชเอาไปใช้ได้แบบทันทีทันใดมันคือความลับที่ซ่อนอยู่ในฟองฟูๆนี่แหละครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยลองแล้วนะเอาเปลือกไข่มาบดแล้วก็โรยรอบโคนต้นแต่เอ๊ะทำไมดอกยังร่วงอยู่เหมือนเดิมนั่นก็เพราะว่ามันมีความเข้าใจผิดกันอยู่นิดหน่อยครับสไลด์นี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ คือเปลือกไข่ธรรมดาเนี่ยมันอยู่ในรูปของแคลเซียมคาร์บอเนตซึ่งพืชดูดซึมไปใช้ได้ช้ามากก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะครับแต่พอเราเอาน้ำส้มสายชูเข้าไปทำปฏิกิริยาด้วยปุ๊บมันจะเปลี่ยนรูปเป็นแคลเซียมแอซิเตตที่ละลายน้ำได้ดีเยี่ยมทำให้พืชดูดซึมไปใช้ได้แบบทันทีเลยหลักการเคมีมันง่ายขนาดนี้เลยครับผมจะพูดแบบบ้านๆให้ฟังนะเปลือกไข่ตากแห้งเนี่ย พืชยังกินไม่ได้ทันที ถ้าอยากให้กินด่วนๆ เราต้องเอาน้ำส้มสายชูไปละลายมันออกมาก่อน ใช่แล้วครับ กรดในน้ำส้มสายชูนี่แหละครับที่จะไปสกัดเอาแคลเซียมออกมาให้พร้อมใช้งาน และนี่คือภาพเหตุการณ์จริงครับ ตอนที่น้ำส้มสายชูเจอกับเปลือกไข่คั่ว มันจะเกิดฟองฟูขึ้นมาแบบนี้เลย โอ้โห เหมือนเรากำลังทำการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆกันในครัวเลยนะครับ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการสกัดแคลเซียมแบบเร่งด่วนออกมา เอาละครับ ทีนี้มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง เราจะมาดูวิธีทำแคลเซียมฉุกเฉินที่ละลายน้ำได้ หรือที่เขาเรียกย่อๆกันว่า WCA ซึ่งก็มาจาก Water Soluble Calcium นั่นเองครับ มาดูทีละขั้นตอนกันเลย รับรองว่าทำตามได้ง่ายๆแน่นอน มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนหลักๆนะครับ เริ่มจากเก็บเปลือกไข่ ล้างให้สะอาด แล้วก็ลอกเยื่อข้างในออกซะก่อน จากนั้นนำไปคั่วด้วยไฟอ่อนๆนะครับ จนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ แล้วค่อยนำมาบดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ต่อไปคือขั้นตอนสำคัญ คือการผสมครับ ที่สำคัญสุดๆเลยนะ คืออัตราส่วน เราจะใช้เปลือกไข่1ส่วนต่อน้ำส้มสายชูหมักจากข้าว10ส่วน ย้ำนะครับว่าโดยการชั่งน้ำหนักนะครับไม่ใช่การตวง จากนั้นก็หาผ้าที่ระบายอากาศได้มาปิดฝาไว้ แล้วก็ทิ้งไว้ในที่เย็นและมืดประมาณ7-10 วัน หรือจะสังเกตจนกว่าฟองฟูมันจะหายไปหมดก็ได้ พอครบกำหนดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำใสๆมาใช้ได้เลยครับอ้อช่องของเรายังมีสูตรเคมีแบบบ้านๆให้เอาไปใช้ในสวนอีกเพียบเลยนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับนี่คือภาพเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยจากเปลือกไข่ที่เรากำลังจะทิ้งในครัวก็กลายมาเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ผ่านการคั่วและบดพร้อมที่จะปลดปล่อยแคลเซียมออกมาแล้วตอนนี้ลองไปสังเกตที่บ้านดูนะครับว่ากระถางพริกของเราดอกร่วงเหลือแต่ก้านหรือเปล่าถ้าใช่แล้วก็ต้องรีบกลับมาลองสูตรฟองฟูนี้ด่วนๆเลยครับ
พอเราได้หัวเชื้อมาแล้ว ส่วนที่สำคัญที่สุดต่อมาก็คือ อัตราส่วนการผสมครับจำง่ายๆเลยคือ1 ต่อ 1,000 หมายความว่าถ้าเราใช้น้ำ1ลิตรก็ใส่ WCA ที่เราทำไว้แค่1มิลลิลิตรเท่านั้นหรือถ้าใช้น้ำ4ลิตรก็ใช้ประมาณ4มิลลิลิตรคือไม่ถึง1ช้อนชาดีด้วยซ้ำผสมน้อยๆแบบนี้แหละครับแต่ได้ผลดีเยี่ยมแค่ทำเป็นอย่างเดียวยังไม่พอนะครับเราต้องใช้ให้เป็นด้วยมาดูเคล็ดลับที่จะช่วยให้การฉีดพ่นแคลเซียมฉุกเฉินของเราได้ผลดีที่สุดกันดีกว่าครับเรื่องของเวลาเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะฉีดพ่นตอนไหนก็ได้นะเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเช้าตรู่ครับประมาณ6โมงเช้าถึงสัก9โมงเพราะเป็นช่วงที่ปากใบของพืชเปิดกว้างที่สุดทำให้เขาดูดซึมสารอาหารได้แบบเต็มที่ถ้าฉีดสายกว่านั้นอากาศเริ่มร้อนปากใบก็จะเริ่มปิดแล้วประสิทธิภาพก็จะลดลงไปเยอะเลยครับและนี่คือข้อห้ามสำคัญเลยจำให้ขึ้นใจนะครับห้ามฉีดตอนแดดร้อนจัดเด็ดขาดเพราะอาจทำให้ใบไหม้ได้และถ้าเห็นว่าฝนกำลังจะตกก็อย่าเพิ่งฉีดนะครับเสียของเปล่าๆเวลาฉีดก็ให้ฉีดเป็นแค่ละอองบางๆพอให้เคลือบใบไม่ต้องถึงกับเปียกโชกจนน้ำหยดและที่สำคัญคือเน้นฉีดไปที่กลุ่มดอกและผลอ่อนโดยตรงเลยครับเพราะมีข้อมูลว่าการดูดซึมผ่านผิวผลโดยตรงเนี่ยให้ผลดีที่สุดเลยในการป้องกันอาการขาดแคลเซียมแล้วเราต้องรอนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลลัพธ์คำตอบก็คือแค่3วันเท่านั้นครับไม่ต้องรอนานเลยหลังจากที่เราฉีดพ่นไปแล้วลองไปสังเกตดูนะครับจะเห็นเลยว่าขั้วดอกขั้วผลมันเหนียวขึ้นแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับปัญหาดอกร่วงก็จะลดลงไปทันทีเลยครับตอนนี้เคล็ดลับทั้งหมดก็อยู่ในมือของทุกคนแล้วนะครับพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนความผิดหวังจากดอกไม้ที่ร่วงหล่นให้กลายเป็นความสุขจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เต็มต้นถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมแชร์สูตรแคลเซียมฉุกเฉินด่วนๆนี้ไปให้เพื่อนๆในกลุ่มคนรักสวนที่กำลังเจอปัญหาดอกร่วงหน้าฝนเหมือนกันนะครับ